สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งชุดพิเศษข้าพระบาทเพื่อร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะวันนี้ข้าพระบาทของเราเป็นศิลปินแห่งชาติเป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนาฏศิลป์โขนซึ่งจะมาบอกเล่าแล้วก็อธิบายถึงเกร็ดความรู้ต่างๆตามโบราณราชประเพณีที่เมื่อถึงการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ 9 ในวันที่ 26 ตุลาคม 2560 นี้จะมีการมหรสพสมโภชในการออกพระเมรุมีการแสดงมากมายค่ะแต่ว่าหนึ่งในนั้นซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาตั้งแต่โบราณจนถึงครั้งนี้ก็คือเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์โขนนั่นเองนะคะเดี๋ยวมาฟังเกร็ดความรู้ต่างๆเพื่อจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นในการติดตามชมการถ่ายทอดพระราชพิธีในครั้งนี้ค่ะผู้ที่จะมาอธิบายในเรื่องต่างๆให้ได้ฟังนะคะข้าพระบาท3ท่านวันนี้ค่ะท่านแรกขอแนะนำท่านอาจารย์สมชายฟ้อนรำดีนะคะท่านรักษาการในตำแหน่งรองอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะส่วนอีก2ท่านได้รับเกียรติอย่างสูงจากศิลปินแห่งชาติทั้งคู่เลยนะคะท่านอาจารย์จตุพรรัตนวราหะท่านเป็นศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2552 สาขาศิลปะการแสดงโขนยักษ์ค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะอาจารย์ประสิทธิ์ปิ่นแก้วค่ะศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2551 สาขาศิลปะการแสดงโขนลิงค่ะสวัสดีค่ะคุณครูขาสวัสดีค่ะต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะโอกาสน้อยเหลือเกินที่จะมีคนได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับนาฏศิลป์โขนละครและเป็นมหรสพสมโภชในการออกพระเมรุเด็กๆรุ่นใหม่คงจะไม่ทราบแน่นอนไม่ดูหรอกครับค่ะเรียนถามอาจารย์สมชายก่อนเลยให้เกริ่นภาพรวมก่อนเลยนะคะว่าภารกิจที่ได้รับคือจากกระทรวงวัฒนธรรมท่านรัฐมนตรีแถลงข่าวไปนะคะว่ามีมหรสพสมโภชอะไรต่างๆทีนี้โจทย์ที่ได้รับเบื้องต้นเลยเนี่ยมาว่ายังไงคะหลังจากที่ท่านรัฐมนตรีมีบัญชาเนี่ยนะครับให้กรมศิลปากรร่วมกับสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ได้ร่วมกันจัดการแสดงมหรสพครั้งนี้สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ก็ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจในเรื่องของการแสดงมหรสพจะมีทั้งโขนแล้วก็ละครค่ะทีนี้ในเรื่องของโขนเนี่ยเราก็จะใช้ผู้แสดงซึ่งเป็นคณะครูอาจารย์คณาจารย์นักเรียนนักศึกษาของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์โดยประมาณ 1,300 ชีวิตครับค่ะโอ้โห 1,300 คนในร่วมการแสดงเฉพาะโขนทั้งโขนและละครทั้งโขนและละครใช่ครับอาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยคณะบุคลากรเจ้าหน้าที่อาจารย์นักเรียนนักศึกษาที่เราบอกว่ามีทั้งส่วนที่เป็นกรมศิลปากรมีทั้งส่วนที่เป็นสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์อันนี้คือบูรณาการกันยังไงแล้วโดยปกติเนี่ยแบ่งกันยังไงคะเราจะมีการประชุมปรึกษาหารือก่อนนะครับในส่วนของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เนี่ยเมื่อกรมสำนักการสังเขตของกรมศิลปากรมอบหมายมาให้เราเนี่ยได้ดำเนินการเราก็ได้รับภารกิจแล้วก็นำเอารายชื่อต่างๆนั้นนะมาพิจารณาโดยปรึกษาท่านผู้เชี่ยวชาญแล้วก็บรรจุผู้แสดงจะเป็นตัวเอกไม่ว่าจะเป็นพระรามพระลักษณ์ทศกัณฐ์หนุมานอะไรต่ออะไรเนี่ยเราก็จะบรรจุโดยมีข้าราชการครูคณาจารย์ส่วนบรรดา18มงกุฎหรือเสนายักษ์อะไรต่างๆนั้นเราก็ใช้นักเรียนนักศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาจนไปถึงระดับปริญญาตรีเข้ามาร่วมการแสดงครั้งนี้ครับโดยผ่านการพิจารณาจากท่านผู้เชี่ยวชาญค่ะต้องแปลว่าท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นภาพว่านักเรียนนักศึกษาที่เรียนนาฏศิลป์อยู่ณวันนี้เนี่ยก็คือจะมีทั้งสังกัดวิทยาลัยนาฏศิลป์กรมศิลปากรไม่ฮะตอนเป็นสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เมื่อก่อนเราอยู่กับกรมศิลปากรแต่ในขณะเดียวกันเมื่อมีกฎหมายออกมาแล้วเนี่ยเราได้ยกวิทยาฐานะสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เนี่ยก็เทียบเท่ากรมก็จะจัดเรื่องของการเรียนการศึกษาจะมีหน่วยงานในสังกัด19หน่วยงานแต่ว่าวิทยาลัยนาฏศิลป์12แห่งกับที่จัดการเรียนการสอนในเรื่องของดนตรีนาฏศิลป์เนี่ยเป็นคณะอีก2คณะเพราะฉะนั้นทั่วประเทศก็จะมีวิทยาลัยนาฏศิลป์12แห่งตั้งแต่เชียงใหม่สุโขทัยภาคกลางก็จะมีสุพรรณบุรีอ่างทองลพบุรีจันทบุรีส่วนภาคอีสานก็จะมีนครราชสีมา101แล้วก็กาฬสินธุ์ภาคใต้ก็จะมีนครศรีธรรมราชแล้วก็พัทลุงส่วนศูนย์กลางของเราก็คือวิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับทั้งหมด12แห่งแล้วก็คณะก็จะมีคณะศิลปศึกษากับคณะนาฏดุริยางคศิลป์ครับค่ะนี่ก็คือในส่วนของนักแสดงจะมาจากวิทยาลัยต่างๆเหล่านี้ซึ่งอยู่ในสังกัดของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เรียกว่ารวมตัวกันมาจากทั่วประเทศมาร่วมกันถวายงานในครั้งนี้แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือศิลปินจากกรมศิลปากร
ศิลปินจากกรมศิลปากรที่ว่านี้คือเป็นศิลปินที่เป็นมืออาชีพที่ ใช่ครับ แสดงอยู่เรียกว่าเป็นข้าราชการ ครับ เจ้าหน้าที่ของสำนักงานสังคีต ใช่ครับ ที่โดยปกติท่านผู้ชมเวลาไปชมการแสดงที่โรงละครแห่งชาติก็จะเป็นบรรดาศิลปินใหญ่กลุ่มนี้ ใช่ครับ นี่คือสิ่งที่รวบรวมกันแล้วก็ร้อยรวมดวงใจของนาฏศิลปิน ดุริยางคศิลปินทั่วประเทศเลยก็ว่าได้ ใช่ครับ ในกระทรวงวัฒนธรรม ครับ ที่มาถวายงานในครั้งนี้นะคะ ทีนี้พอแบ่งเสร็จปุ๊บ ต้องเรียนถามว่าเกร็ดความรู้ค่ะครูขา การมหรสพสมโพธิในการออกพระเมรุ ครับ ซึ่งต้องมีโขนอยู่ในนั้นเนี่ย ครับ สืบทอดมาตั้งแต่โบราณเลยเหรอคะครู ก็ตามที่ได้เข้าไปอยู่ในกรมศิลปากรนะฮะก็ได้รู้ได้เห็นมา ตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อเข้าไปอยู่แล้วเนี่ยก็ได้เห็นว่าในเรื่องตำรับตำราที่เขียนเอาไว้ ค่ะ นะฮะจะต้องมีการอย่างเช่นว่ามีมโหสถต่างๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเรื่องของการแสดงโขน ค่ะ ถือว่าเป็นศิลปะชั้นสูงมากนะแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของคนต่างชาติต่างภาษาดูโขนเนี่ยนะเห็นเราแต่งตัวแต่งชุดแล้วก็ใส่ศีรษะนะฮะออกไปลำอะไรเนี่ยนะเขาก็พอใจนะฮะแล้วโดยเฉพาะเนี่ยเขาสิ่งที่เขาพอใจมากคือเรื่องของทางขออนุญาตอาจารย์ประสิทธิ์นิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าผมก็ได้ผ่านเรื่องนี้มา คือสิ่งที่เขาชอบที่สุดคือเรื่องการตีลังกา คือว่าเขาพูดว่าไอ้การตีลังกาเนี่ยนะฮะโดยมากก็ไม่ได้ใส่ศีรษะกัน ค่ะ แต่ของเราเนี่ย ของเราเนี่ยใส่หัวโขน ใส่ อยู่ หัวฮะ แต่ตีลังกาได้ด้วย ตีลังกาได้ด้วย เขาชอบมาก ค เล ล่ ย อง ครับ แคล่วว่องไวแล้วต้องสง่างามด้วยนะคะคุณครูขา ครับ อ่า เขาบอกก็ยอดเลยเนี่ยยอดมากเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นว่าถ้ามีการแสดงโขนเนี่ยยังไปเล่นที่เยอรมันนี่นะฮะ ค่ะ ครับ ก็ไปเล่นมีของทางของเราของทางอินเดีย ค่ะ นะอินเดียเป็นต้นตำรับนะแล้วก็ทางทางในภาค ทางแถบประเทศบ้านเรากัมพูชาอะไร กั อ มพู ย่าง ชา เงี้ย พวกเนี้ยนะ ที่มีรามายณะ ครับ ที่มาจากรากเหง้าเดียวกันเนี่ย ครับ ไปเล่นกันแล้วคือคนชอบเรามากกว่าหรือเปล่าคะ ครับ ครู ชอบมากเพราะว่า ค่ะ การแต่งตัวเนี่ยนะครับ ค่ะ รู้เลยนะอย่างของเราเนี่ยรู้เลยว่าจะเป็นยักษ์เป็นลิง ค่ะ เป็นพระเป็นนางรู้เลยนะฮะ ค่ะ แต่ของประเทศอื่นเขาไม่ค่อยมีอย่างของอินเดียเนี่ยเขาจะแต่งตัวเหมือนกันหมด ค่ะ นะแล้วการลีลา ถ้าเราดูไม่เป็นเราก็ดูไม่ออก ดูไม่ออก ว่าอันไหนพระราม อ่า พระลักษณ์หนุมานเราจะดูไม่ ครับ ออก ทีนี้ก็คือนอกจากความโดดเด่น แล้วก็สิ่งที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ในเรื่องของการแสดงโขนที่ครูเกริ่นให้ฟังแล้วเนี่ยนะคะ โขนในมหรสพสมโพธิออกพระเมรุนี่ก็คือมีมานานแล้วครูทั้งสองท่านเคยได้ร่วมเป็นผู้แสดงในโขนออกพระเมรุมาในสมัยก่อนอะไรต่างๆนี่มีมาเยอะไหมครูประสิทธิ์คะ ตั้งแต่เป็นนักเรียนนะ ตั้งแต่เป็นนักเรียน ครับ ครูจำได้ไหมคะ พระราชพิธีในวาระไหนมั่งคะ โอ้ยทุก เยอะเลย ฮะทุกวาระที่ในพระราชพิธีของหลวงเนี่ยนะ ค่ะ ฮะ ค่ะ คือออกพระเมรุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการถวายพระเพลิง พระมหากษัตริย์ หรือพระราชทานเพลิง พระศพของเจ้านายชั้นสูง เจ้านายชั้นสูง ต่างก็มีโขนในการออกพระเมรุทั้งนั้นใช่ไหม ครับ ครู ใช่ครับ คุณครูก็เคยแสดงมาแล้วทั้งนั้น อ่า ตั้งแต่สมัยนักเรียนจนกระทั่งเป็นครู ครับ เป็นศิลปินแห่งชาติก็ต้องมาอำนวยการฝึกสอน ครับ ลูกศิษย์ลูกหารุ่นหลังอยู่ ครับ ค่ะพี่ฟองขาจริง ๆ แล้วเนี่ยโขนในการออกพระเมรุมันมีรูปแบบตายตัวไหมคะ ว่าจะต้องระเบียบแบบแผนมันต้องเป็นยังไง ก็จะมีอยู่นะครับ ขออนุญาตย้อนกลับไปก่อนในเรื่องของการออกพระเมรุเนี่ยตั้งแต่สมัยอยุธยาเนี่ยมีมาแล้ว ค่ะ แล้วก็ถูกระงับในช่วงสมัยรัชกาลที่ อืม 5 แล้วก็เริ่มฟื้นฟูใหม่ในรัชกาลที่9เนี่ยนะครับ ค่ะ ก็ครั้งสมัยสมเด็จย่าแหละครับ เป็นครั้งแรกที่สมเด็จพระเทพทรงหยิบเอามหรสพเหล่านี้มาฟื้นฟู อ๋อ เพราะว่าถูกหยุดหรือว่าถูกยุติถูกระงับไปในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 รัชกาลที่ 7เนี่ยก็จะไม่มีในเรื่องของงานออกพระเมรุ เข้าใจว่าจะสอดคล้องกับการที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงโปรดให้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการพระราชพิธีรวมถึงการสร้างพระเมรุมาตร ใช่ ให้ย่อมลงให้ประหยัดมากขึ้น เพราะพระองค์ต้องการประหยัดพระราชทรัพย์ ดังนั้นมหรสพจึงถูกงดไปด้วย ถูกงดไปด้วย อ๋อค่ะ ครับก็ได้รับการฟื้นฟูก็ในสมัยช่วงที่
สมเด็จย่าเนี่ยนะครับได้รับการฟื้นฟูก็จะมีคุณครูทุกท่านเนี่ยนะครับได้มีโอกา ได้ ส ถวายงาน ถวายงาน ตั้งแต่ครั้งนั้น ตั้งแต่ครั้งนั้นแล้วก็เริ่มมาเรื่อย ค่ะ ๆทีนี้การมโหรสพเนี่ยก็จะมีทั้งโขนละครหุ่นแล้วก็มีงิ้วมีอะไรต่างๆ มากมายก็ คือถ้าเกิดว่าหลักฐานสมัยอยุธยานี่กระทึก ครับ ครึกโครมใหญ่โต เพราะว่า มา พ ก ระเมน นะ พระเมนเนี่ยจะใหญ่มากเลย ค่ะ ซึ่งในสมัยอยุธยาเนี่ยพระเมนจะมีแบบ2ชั้นนะ ค่ะ เป็นพระเมนใหญ่แล้วก็มีพระเมน พระเม ท น อง ทอง พระเมน ค่ะ ทองซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยน่าจะเป็นพระเมนทอง ค่ะ พระเมนใหญ่ถูกยุบออกไป อืม นะครับถูกตัดออกไป ดังนั้นในเรื่องของงานมโหรสพเนี่ยก็จะเกิดขึ้นแล้วก็ได้มีการฟื้นฟูโดยสมเด็จพระเทพรัตน์ ค่ะ ทรงคิดฟื้นฟูขึ้นมา ค่ะ หลังจากนั้นก็เริ่มมีมาเรื่อยๆตั้งแต่สมเด็จย่าสมเด็จพระพี่นาง แล้วก็สมเด็จพระเพชรรัตน์ อ๋อ จนมาถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ค่ะ แปลว่า แบบแผนประเพณีเป็นโบราณราชประเพณีที่สืบมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา ใช่ครับ แต่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบขนาดใหญ่ขนาดเล็กเลยต่างๆ มาโดยลำดับรัชสมัย ครับ รัชกาลที่ 5 ถูกยุบไป ครับ พอถึงรัชกาลที่ 9 ทรงโปรดให้ฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ ใช่ครับ นั่นเลยทำให้เรากลับมาได้เห็นมหรสพออกพระเมรุอีกครั้งหนึ่ง ถูกต้องครับ ในสมัยรัชกาลที่ ใช่ 9 อาจารย์สมชายคะทีนี้พอรูปแบบเป็นอย่างนี้พัฒนาการเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยแต่ละครั้งสามารถที่จะกำหนดไหมคะหรือว่าแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสั่งการมาว่าจะต้องจัดอะไรหรือว่าจริง ๆ แล้วบรรดาศิลปินใหญ่น้อยเนี่ยร่วมกันคิดถวายว่าจะต้องแสดงอะไรบ้าง คืออย่างนี้ต้องมีหมายรับสั่งมาก่อนนะครับ อืม มีหมายรับสั่งมาก่อนพอมีหมายรับสั่งมาก่อนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็จะมีคณะทำงานเนี่ยร่วมกันคิดในการแสดงแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีการคิดจะมีแนวการคิดอย่างในครั้งเนี้ยมีแนวการคิดที่โดยใช้รูปแบบการแสดงจากสมเด็จย่าจากสมเด็จพระพี่นางเนี่ยเข้ามาปรับแล้วก็วางแผนแล้วก็ครั้งนี้เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสมเด็จพระเทพเนี่ยทรงมีพระราชดำรัสว่าอยากเอาโขนของแม่เนี่ยเข้ามาแสดงด้วย คือ จึงมี โข โข น น พ พ ระ ระ รา รา ช ช ทาน ทานเข้ามาร่วมแสดงในครั้งนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นแนวคิดของคณะทำงานที่หลังจากที่รับหมายเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็เริ่มดำเนินการจาก ค่ะ กรมศิลปากรแล้วก็เราในสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ก็เริ่มเข้าไปมีส่วนร่วม ค่ะเห็นความเป็นมาเห็นแนวคิดและความสำคัญแล้วนะคะ ทีนี้โขนในการออกพระเมรุในหลวงรัชกาลที่ 9 26 ตุลาคมเราจะได้เห็นอะไรบ้างคะความยาวเท่าไหร่รูปแบบเป็นยังไงเนื้อหาอะไรบ้างคะ ก็จะมีการแสดงตามจารีตนะครับก็จะมีการแสดงเบิกโลงมีการตั้งหนังเขาเรียกว่าเบิกหน้าพระนะครับแล้วก็มีการแสดงหนังใหญ่ แล้วหลังจากนั้นก็จับเรื่องการแสดงโขนโดยเริ่มตั้งแต่โขนพระราชทานเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ถวายพลขับพิเภกแล้วโขนของกรมศิลปากรที่มีนักศึกษาของที่มีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เข้าไปร่วมด้วยเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่พระรามข้ามสมุทรนะครับแล้วก็มีศึก10 ขุน 10 รถมีท้าวมารีวราชว่าความมีมนโทหุงน้ำทิพย์มีทศกัณฐ์ขาเสียนขาดกรแล้วก็ไปจนถึงสุดท้ายสีดาลุยไฟพระรามคืนนคร ค่ะ ในช่วงนั้นคือเวทีใหญ่ส่วนอีกส่วนหนึ่งในพระที่นั่งทรงธรรมที่หน้าพระเมรุหน้าพระเมรุก็จะมีการแสดงอีกส่วนหนึ่งซึ่งจะเป็นในเรื่องของการแสดงมีรำน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณซึ่งชุดนี้เป็นชุดที่ทางกรมศิลปากรได้คิดที่จะถวายความอาลัยแด่พระองค์ท่านด้วย ค่ะ นะครับ แปลว่าการแสดงโขนในการออกพระเมรุวันที่ 26 ตุลาคมนี่จะยาวแล้วก็ต่อเนื่อง ใช่ครับ เช่นนั้นเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ สิ่งที่เสริมขึ้นมาจากแบบประเพณีเดิมก็คือมีโขนถ้าสมัยก่อนคือโขนหลวงใช่ไหมคะแต่ตอนนี้กรมศิลปากรสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมดูแลอยู่ ครับ แล้วก็มีโขนพระราชทาน ครับ ซึ่งทรงฟื้นฟู ใช่ หรือพระราชทานกำเนิดขึ้นมาโดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 นี่คือยาวต่อเนื่องกันไปหมดเลย ใช่ครับ แล้วถ้าเกิดว่าสมัยก่อนครูคะที่เขาเรียกว่าโขนหน้าไฟ แล้วพอมาถึงงานพระราชพิธีในสถาบันพระมหากษัตริย์แบบนี้เนี่ยมันแตกต่างจากโขนหน้าไฟของราษฎรทั่วๆไปมากขนาดไหนคะครู คือถ้าถามถึงมันก็ไม่ถ้าจะถามว่าก็ไปทางเดียวกัน อืม แต่ว่าเรื่องของการตอนที่จะแสดง ค่ะ นะต้องสำคัญมากว่าที่ว่าจะให้ยกนะฮะไอการแสดงให้มันมีความสวยงามขึ้น ให้มีการ เรียกว่าสมพระเกียรติ สมพระเกียรติ พระมหากษัตริย์ ครับอันนี้เป็นสำคัญมากต้องดู ค่ะ ดูให้ดีแล้วก็เนื่องจากดูให้ดีแล้วนี่จะต้องซ้อมกันอย่างหนักเลยนะครับซ้อมการแสดงเนี่ยตามที่
ให้งดงามการแต่งเนื้อแต่งตัวนะการนุ่งผ้าต่างๆต้องสวยงามมากทีเดียวนะครับเพราะเป็นระดับพระราช ครับ พิ ระดับ ธี พระราชพิธี ที่ต้อ ค ง รับ ถวายพระเกียรติยศ ครับ สูงสุด ครับ ใช่ไหม ครั คะ บครับ ครูคะคือถ้าเกิดว่าเป็นการแสดงโขนแบบที่เป็นโขนกลางแจ้งแบบนี้คือหน้าพระเมรุก็อยู่บริเวณหน้าพระเมรุมาตรช่วงพื้นที่ระหว่างพระเมรุมาตรกับพระที่นั่งทรงธรรมเช่นนั้นใช่ไหมคะการแสดงโขนแบบนี้ต่างจากการแสดงโขนในโรงละครยังไงคะครูคะ ก็เราใช้พื้นที่บริเวณสนาม ค่ะ นะฮะแล้วก็การแสดงแล้วก็จัดเป็นชุดตอนเหมือนกัน แต่ส่วนในโรงละครนั้นน่ะเขามีฉากประกอบแสงสีเสียงอะไรต่างๆในตระการตา แต่ของเราอย่างที่จะแสดงอันนี้ก็หนักไปในทางที่ให้สว่างที่สุด ค่ะค่ะ แบบนี้เราเรียกว่าเป็นโขนกลางแจ้งไหมคะครู ก็ ลักษณะ การ เช่ แป น ลง นั้น ก็ได้ ค่ะ นะฮะ ค่ะ เรียกว่าเป็นโขนกลางแปลง ฮะ ค่ะ เป็นโขนกลางแปลงก็คือเล่นกลางแจ้ง ถ้าเกิดว่าเป็นความรู้ความเข้าใจของคนทั่วไป ครับ แล้วโขนพระราชทานก็เป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งปกติเนี่ยเล่นแต่ในโรงละคร ครับ นะคะเล่นที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่ ครั ง บ ชาตินะคะครูแล้วทีนี้ก็พอต้องมาแสดงรวมกัน ต้องมีการประยุกต์ดัดแปลงหรืออะไรต่างๆ เพื่อให้สอดรับไปกับความเหมาะสมของพื้นที่ หรือว่าการแสดงกลางแปลงไหมคะ คือในส่วนของโขนพระราชทานเนี่ยนะครับท่านผู้หญิงเจริญจิตได้เคยนำเสนอไปบ้างแล้วนะครับก็จะมานำเสนอตรงนี้ว่าในเรื่องของโขนพระราชทานนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าในโรงละครก็จะเป็นมีจัดฉากใหญ่ แต่ว่าพอมาถึงกลางแปลงตรงเนี้ยก็เขาเรียกว่าโขนกึ่งฉากเพ ค่ะ ราะฉะนั้นฉากก็จะมีประกอบด้วย อ๋อ จะมีประกอบด้วยแล้วก็จะมีใช้เทคนิคสมัยใหม่เข้ามามีส่วนประกอบด้วย แต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นต้องอดใจรอวันที่ 26 ครับ ค่ะ หรือไม่ก็ต้องฟังจากทางคณะของโขนพระราชทานโดย ใช่ ตรงค่ะ ใช่ แต่เรียกว่ามีทั้งโขนกลางแปลง แล้วก็มีทั้งโขนกึ่งฉาก ใช่ครับ แล้วก็มาบูรณาการการแสดงถวายพระเกียรติพร้อมๆกัน ครับผม นับเป็นเรื่องที่เป็นมหรสพที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สมพระเกียรติจริง ๆ เลยนะคะ พักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาขอความรู้กันต่อนะคะว่า การฝึกซ้อมตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว ความคืบหน้าความพร้อมของแต่ละส่วนในการแสดงโขนในครั้งนี้เป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาฟังต่อค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งชุดพิเศษข้าพระบาทนะคะวันนี้ยังคงบอกเล่าเรื่องราวเรื่องการแสดงโขนในมหรสพสมโพธิในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะซึ่งได้รับเกียรติจากศิลปินแห่งชาติทั้งสองท่านนะคะแล้วก็ท่านรักษาการในตำแหน่งรองที่การบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ด้วยมาถามถึงความคืบหน้าค่ะตอนนี้คือเหลือเวลาไม่ถึง 2 เดือนแล้วนะคะการซ้อมไปถึงไหนอย่างไรแล้วคะแล้วก็มีการซ้อมที่ต่างจังหวัดหรือตอนนี้มารวมกันแล้วยังไงบ้างคะ ในเรื่องของการซ้อมเนี่ยนะครับเรามีการประชุมกันไปหลายรอบแล้วแล้วก็ท่านผู้เชี่ยวชาญได้จัดตัวลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วการซ้อมเนี่ยเราจะเริ่มซ้อมหนักๆจริงๆเลยเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม อ๋อค่ะ ทั้งหมดเนี่ยจากทั่วประเทศเนี่ยก็จะไหลบ่าเข้ามาสู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์สารยา ค่ะ นะครับก็จะมารวมตัวกันที่นั่นแล้วก็เริ่มซ้อมเป็นจริงเป็นจังแต่ในขณะเดียวกันทุกที่เนี่ยตอนนี้ทุกคนก็จะเตรียมเขาเรียกว่าเตรียมวอร์มอัพนั่นก็คือหมายถึงว่ามีการฟิตซ้อมในเรื่องของกระบวนท่าในเรื่องของกระบวนอะไรต่ออะไรเนี่ยแต่ละพื้นที่ก่อน ค่ะ นะครับเด็กๆเหล่านี้ก็จะซ้อมในแต่ละวิทยาลัยนาฏศิลป์แต่ละที่ แต่เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 นั้นนะฮะตามกำหนดของกรมศิลปากรที่กำหนดไว้ก็คือเริ่มซ้อม 16 17 18 19 20แล้วในขณะเดียวกันโขนพระราชทานก็จะซ้อมวันที่ 19 20 21 แล้วก็ 22 ค่ะ แล้วพอเสร็จจากซ้อมที่วิทยาลัยนาฏศิลป์แล้วเราก็จะยกขบวนทั้งหมดเนี่ยมาซ้อมที่เวทีจริงที่สนามหลวงประมาณวันที่
24 23 24 25อะไรนะครับ ก็คือใกล้ถึงวันพระราชพิธีเลย ครับ เป็นการซ้อมใหญ่ให้คุ้นกับพื้นที่ อย่างนี้แปลว่าไม่ได้กระชั้นอะไรเลยคุณผู้ชมคะอาจจะนึกภาพโอ้โหยังไม่ซ้อมกันอีกเหรอทำไมไปซ้อมตั้ง 16 ตุลาคม เพราะว่าจริง ๆ แล้วการเรียนหรือการแสดงนาฏศิลป์โขนละคร เหมือนกับว่าได้ฝึกเนี่ยอยู่ตลอดเวลาอยู่ ใช่ครับ แล้ว แต่ว่าพอทราบกำหนดหัวข้อเรื่อง บรรจุเพลงอะไรต่างๆปุ๊บก็คือนัดแนะมาซ้อมกันในทีเดียว ครับ เลย แล้วในชุดรำน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณเนี่ยนะครับเริ่มมีการคิด เริ่มมีการปรับปรุงท่าทำท่าเรียบร้อยแล้วก็มีการเริ่มซ้อมไปบ้างแล้ว แต่เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งในส่วนของละครคุณครูผู้เชี่ยวชาญทางด้านละครคุณจะมาคุยให้ฟังว่าจะเป็นอย่างไร ค่ะ นะครับในเรื่องของการซ้อมโขนนั้นก็จะมีคุณครูผู้เชี่ยวชาญทั้งคุณครูขนยักษ์คุณครูขนลิงนั้นน่ะพิจารณาบุคคลที่จะเข้ามาร่วมแสดง ค่ะ ซึ่งท่านก็พิจารณาดูแล้วในความเหมาะสมในความสามารถ ดังนั้นพอถึงเวลาปุ๊บวันที่ 16 เริ่มวันที่ 16 เรามารวมตัวกันได้ เราก็จะเริ่มซ้อมไปเป็นตอนๆอย่างเช่น วันที่ 16 เนี่ยเราจะเริ่มซ้อมโขนพระรามข้ามสมุทร ค่ะ น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณแสงอาทิตย์แล้วก็ศึกพรหมมาศ ค่ะ นะครับแล้วก็วันที่ 17 นั้นเนี่ยก็จะมีซ้อมภาคสามตระเบิกโรงจับลิงหัวค่ำ ค่ะ แล้วก็ข้ามสมุทรวันที่ 17 นั้นก็จะเป็นเท้ามารีวราชว่าความ 18 ก็จะเป็นพระรามข้ามสมุทรแล้วก็ 19 มณฑลหงส์น้ำทิพย์ 20 ทศกัณฐ์ขาดเสียงตัดก่อนจนไปถึงสีดาลุยไฟ แล้วหลังจากนั้นพอเราซ้อมรวมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะมาซ้อมที่เวทีจริง เวทีกลางแจ้งที่ท้องสนามหลวงในวันที่ประมาณ 23 หรือ 24 นะครับ ค่ะ คณะนักแสดงทั้งหมด สมมติว่าอยู่ต่างจังหวัดนี่ ครับ ก็ต้องมาพักรวมกันหมด พักรวมกันหมดครับ ค่ะ การบริหารจัดการตรงนี้ยังไงคะ เพราะว่าเป็นพันชีวิตเลยนะคะ โอเค ก็ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นที่ท่านที่อยู่กรุงเทพมหานคร แต่ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดก็ต้องมาตั้งแต่วันไหนอะไรยังไง ทั้งหมดจะเริ่มเดินทางเข้าสู่วิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยประมาณวันที่ 15 เข้ามาที่ส่วนกลางก่อนนะครับวันที่ 15 มาพร้อมกัน ค่ะ แล้วก็วันที่ 16 เนี่ยครับถึงจะเริ่มการซ้อม ค่ะ แล้วก็คงอยู่ยาวกัน อยู่ ไป ยาว จน จ ก น ระ ไป ทั่ง ถึง เสร็จภารกิจ ครับจนกว่าจะเสร็จงานพระเมรุ ค่ะ ค่ะ ครูขา ครับ สิ่งที่ต้องเน้นให้บรรดานักแสดงโขนในการมหรสพออกพระเมรุ ครับ โดยเฉพาะเป็นการออกพระเมรุในหลวงรัชกาลที่ ครับ 9 ซึ่งต้องยิ่งใหญ่สมพระเกียรติเพราะเป็นพระมหากษัตริย์ที่พวกเรารักและเทิดทูนมากเนี่ย ครับ ครูเน้นนักแสดงยังไงคะ คือเราวิธีการหลักการในการซ้อมเนี่ยนะฮะเราจะซ้อมแยกซ้อมก่อน อย่างของทางฝ่ายยักษ์นี่ก็ซ้อมเรื่องของยักษ์นะฮะว่าต้องไปอย่างนี้ให้พร้อมเพรียงกันยกขาให้พร้อมกันระดับให้พร้อมกันยืดกระทบไว้ให้พร้อมกันนะทุกสิ่งทุกอย่างการใช้คอเหลียวซ้ายเหลียวขวาก็ต้องพร้อมกัน มันถึงจะมีความสวยงาม ถึงแม้ทุกคนจะแสดงมาเยอะยังไงก็ตาม ก็ต้อง ครับ เคี่ยวเข็น ครับ ให้ ต้องเคี่ยว ดี เข็น ที่ ถึง สุด ถึงจะผ่านอย่างมาไงเนี่ยฮะผู้สอนเนี่ยมองออกเลยครับ ว่าคนนี้ยังไงเหมาะไหมไม่เหมาะก็เอาไปเป็นตัวอื่น เอาดูคนนี้อีกคนนี้นี่คนนี้ดี ครูก็จะมาเป็นหลักนะเป็นหลักแต่เป็นตัวดีขึ้นมา ก็จะสลับเปลี่ยนกันอย่างนี้ ค่ะ นะครับ ถึงมันจะมาจากไหนเนี่ยนะฮะจะมาจากวิไลไหนเราไม่สนใจอะ ดูฝีมือกัน ดูฝีมืออย่างเดียว ต้องดีที่สุด ครับต้องดีครับเพราะว่าถวายนะฮะต้องพิเศษที่สุด ค่ะ นะฮะจะมาล็อกแหลกไม่ได้ ค่ะ นะฮะเพราะเฉพาะยักษ์เนี่ยหนักเลย ค่ะ ต้องนิ่งต้องยืนต้องเฉยไม่เหมือนลิงเขา ค่ะ ลิงเขาจะเกาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ยักษ์เกาก็ไม่ได้ ค่ะ อะไรเงี้ยครับอันเนี้ยเพราะฉะนั้นต้องถามทางครูลิงเขา ค่ะ เขานั่นก็ทางยักษ์มากครับ ลิงสบายกว่าจริงๆเหรอคะครูประสิทธิ์ ไม่สบายเลยฮะยักษ์ ต้อ เนี่ ง ย เน้ นะ นยังไงคะลิง ยักษ์เนี่ยขี้เกียจนะ ฮะ ว่าเวลาแสดง นิ่งอย่างเดียว ไปยืนพักละ ค่ะ ลิงนี่ไม่ได้ จะตัวเล็กตัวสูงตัวอะไรกันต้องย่ออยู่ตลอดเวลา แล้วโดยเฉพาะเรื่องจังหวะเรื่องแถวอะไรต่างๆเนี่ย ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าตอนนี้ยังเงียบอยู่เนี่ยนะเวลาสอนเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการฝึกในแนวทางนั้นนะรวมทั้งต่างจังหวัด เราก็ได้บอกกับครูที่จะมาร่วมด้วยและที่สอนอยู่จังหวัด เราก็บอกแนวทาง
กว่าคิดแนวทางการแสดงว่าจะต้องไปยังไงงั้นในแถวในแนวอะไรก็แล้วแต่กี่จังหวะกี่อะไรเนี่ยเราบอกไปหมด ค่ะ แม้กระทั่งบทตอนต่างๆ ให้ทำยังไง ค่ะ แล้วเราก็ต้องดูรูปลักษณ์ว่าโขนแต่ละตัวอะไรเงี้ยในการที่จะออกแถวแนวอะไรเงี้ยในการอย่างที่ครูต้อยบอกเมื่อกี้ว่าในการยกเท้ามันจะต้องหนีบน่องในการก้าวจะต้องไขว้ไปยังไงให้มันพร้อมกันให้มันสวยอะไรอย่างนี้นะฮะโดยเฉพาะเรื่องแถวเนี่ยมันจะสำคัญที่สุดแล้วเวลาเดินทับไปอะไรเงี้ยอย่างเสมอข้ามสมุทรเนี่ยเวลาจะก้าวไปแล้วก็จะกลับแถวอะไรอันนี้สำคัญมากพอไปอยู่งี้ปั๊บมันจะต้องไปให้เท่ากันเลย ค่ะ นะเพราะงั้นน่ะตอนเนี้ย ต้อง ถึงแม้ว่าจะเงียบ ฝึก ฝึกอะไรก็ยังฝึกอยู่ตลอด ค่ะ คือตัวนี้ยังไม่ดีปรับนี่เธออันนี้ตัวนี้ตรงนี้ยังอ่อนไปนะมาปรับตัวนี้ปรับอยู่ตลอดให้เข้าคู่แถวแนวอะไรกันทุกวัน ค่ะ นะ เรียกว่าต้องเนียบมาก ๆ เลยสำหรับในครั้งนี้นะคะ ฮะ ครูขาสุดท้ายค่ะ ก่อนที่เราจะได้เริ่มเห็นบรรยากาศการซ้อมจนกระทั่งถึงการซ้อมใหญ่ ก็คงจะมีการเผยแพร่ทางสื่อมวลชนเป็นระยะนะคะ แล้วจนกระทั่งถึงการพระราชพิธี อยากถามความรู้สึกในใจคุณครูทั้งสองท่านค่ะ ครับ กับการถวายงานในครั้งนี้ คุณครูมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรที่จะให้ควบคุมการแสดงโขนในการออกพระเมรุครั้งนี้ให้สมพระเกียรติที่สุดครูสิทธิ์ค่ะ คือประเด็นแรกเลย รักพระองค์ท่านมาก ก็ไม่รู้อะไรที่เราเป็นข้าราชการของพระองค์ ก็ไม่รู้จะทำอะไร อันเนี้ยที่ได้รับผิดชอบเนี่ยว่าถือเป็นเกียรติในตัวในวงตระกูล ก็จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดที่จะทำได้ เพราะว่าเรารักพระองค์ท่านนะ ครูต้อย ครั ค่ะ บก็เช่นเดียวกันครับ คือผมก็พูดกับเด็กนะฮะบอกเนี่ยงานนี้นะจะต้องใส่ฝีมือให้อย่างนั่นอย่างให้นั่นให้สวยงามเลยนะอย่างที่ครูศิษย์บอกทีเนี้ยขอย้อนนิดนึงที่ก็บอกว่ายักษ์เนี่ย ขี้เกียจ ขี้เกียจจริงๆไม่ใช่นะครับ คือเป็นท่าของเขาท่าพึ่งพาย ไม่ยอมกัน ไม่ใช่มานั่งงอยก็ต้องอย่างนี้ท่ายกยักษ์ต้องอย่างนี้นะถ้าลิงเขาจุกยิกได้อันนี้เป็นเรื่องของลีลาของเขาต้องให้เขาฮะอันนี้ต้องให้เขา ค่ะ ถ้าไม่ลีลาไม่ของลิงเนี่ยไม่ดีนะฮะมันก็ไม่ใช่ลิง ค่ะ แต่ถ้ายักษ์ก็ต้องสง่าผ่าเผย เดินองค์อาจผ่าเผยเพราะฉะนั้น ค่ะ นั้นจะว่าขี้เกียจไม่ใช่ขี้เกียจครับเขาวาง คุณผู้ชม ท่าของ เข้าใจค่ะว่าคุณครูแซวกัน ครับอันนี้ สุดท้ายครูต้อยมีอะไรยึดเหนี่ยวจิตใจสำหรับการถวายงาน คือผมบอกตัวผมเองนะฮะก็ได้ผ่านเรื่องการแสดงนี้มาครั้งหนึ่งนะฮะตอนแสดงเองนะฮะเนี่ยก็มีความซาบซึ้งมากแล้วก็บอกเด็กว่าเป็นสิ่งที่เป็นชื่อเสียงของเรานะที่ถวายท่านให้ได้อย่างนี้นะแล้วก็จะเป็นประวัติของตัวต่อไปข้างหน้าว่าได้ทำอะไรให้กับเจ้าฟ้าเจ้าดินของเราบ้างนะเนี่ยก็บอกเขาว่าต้องตั้งใจ อย่ามาเล่นกันนะฮะต้องเอาให้หนักแน่นเลยนะอยากให้พร้อมเพรียงกัน ที่สุดในชีวิต ที่สุดใน ลยะ ชีวิตของเราครับเนี่ยเป็น ค่ะ ชื่อเสียงของเราแล้วเป็นเกียรติยศของเราด้วย ค่ะ ครับนะ อาจารย์สมชายค่ะ อยากเรียนว่าวันที่ 26 เนี่ยไม่ใช่พวกเราเนี่ยทั่วประเทศไม่อยากให้ถึง แต่พวกเราจำเป็นพวกเราร้อยรวมดวงใจที่จะน้อมรำลึกถวายงานเป็นครั้งสำคัญของชีวิต เพราะว่าการแสดงโขนนั้นน่ะหรือว่าโขนนั้นน่ะเป็นเครื่องราชูปโภค เป็นสิ่งที่พระองค์เนี่ยทรงอุปถัมภ์มาโดยตลอด คุณครูเป็นข้าพระบาท ผมเป็นข้าพระบาท นักแสดงทุกคนของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ของกรมศิลปากรเป็นข้าพระบาท พวกเราร้อยรวมดวงใจน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันนั้นเราไม่อยากให้ถึงแต่เราจะทำให้ดีที่สุด เราก็จะทำอย่างเต็มที่ แล้วก็อยากจะบอกว่าพระองค์คือเครื่องยึดเหนี่ยวของศิลปิน แล้วก็ศิลปะแขนงนี้ อย่างหาที่สุดไม่ได้ครับ ค่ะ
เป็นแผ่นดินทองจริงๆนะคะใต้ร่มพระบารมีรัชกาลที่ 9 ที่ทรงอุปถัมภ์ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมทุกแขนงรวมถึงนาฏศิลป์โขนละครนะ ใช่ คะ ครับ ทุกคนอยู่ใต้ร่มพระบารมี ครับ ดังนั้นถือเป็นโอกาสที่ได้ถวายงานแด่พระองค์ท่านให้สมพระเกียรติยศสูงสุดในวันที่ 26 ตุลาคมค่ะ เดี๋ยวมีความคืบหน้าในเรื่องการซ้อม หรือการเตรียมความพร้อมอย่างไร เราจะขออนุญาตสัมภาษณ์กันในโอกาสต่อไปนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะครูและนี่ก็คือเรื่องราวของโขนซึ่งเป็นมหรสพสมโภชในการออกพระเมรุในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะศิลปินแห่งชาติทั้งสองท่านนะคะและท่านรักษาการรองอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์และดิฉันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ